เมื่อร่างกายของเพื่อนๆอยากจะพักผ่อนแต่ว่าจิตใต้สำนึกไม่ยอมพักผ่อนจะเป็นยังไงครับ Just because they're about to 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 สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้กลับมาอยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับวันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆสำหรับการเอาวิญญาณออกจากร่างด้วยแอป CapCut ครับวิธีการทำเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามในคลิปได้เลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับก่อนจะไปตัดต่อนะครับเราก็มาถ่ายคลิปก่อนนะครับซึ่งคลิปวันนี้ผมก็ตั้งกล้องทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็นอนไปแบบนี้นะครับสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ลุกขึ้นมาครับถ้าเป็นงวงเงียวเงียหมุนซ้ายขวาแล้วก็เต้นบอกว่าจิตใต้สำนึกเราเนี่ยไม่ยอมพักผ่อนเลยนะครับเสร็จแล้วก็ออกจากเฟรมไปเลยแค่นี้นะครับไม่ได้ยากเดี๋ยวเราไปตัดต่อกันเลยครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut นะครับแล้วก็เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับจากนั้นก็เลือกคลิปที่เราถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้กดที่เพิ่มข้างล่างเลยครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆทำการปิดเสียงของคลิปก่อนนะครับผมก็ปิดไปเลยเนาะจากนั้นทำการคัดลอกคลิปนะครับคลิกที่คลิปครับเลื่อนไปขวาสุดเลือกคำว่าคัดลอกนะครับเราจะได้2คลิปลักษณะแบบนี้จากนั้นเพื่อนๆก็เอาไปซ้อนกันด้วยการเพิ่ม Overlay นะครับกดที่ Overlay คลิกคลิปแรกนะครับเลื่อนไปนิดนึงจะเจอคำว่า Overlay ที่เป็นลูกศรไขว้นะครับกดไปเลยนะครับเขาก็จะซ้อนกันลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อนไปหาจุดที่เรากำลังลุกขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะเราจะลุกประมาณนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลือกคลิปข้างล่างนะครับกดแบ่งแยกและเลือกคลิปข้างบนไม่ต้องแบ่งแยกนะครับข้างบนเราจะใช้วิธีการตรึงนะครับเราก็กดที่ตรึงไปเลยครับจากนั้นคลิปข้างล่างนะครับที่อยู่ข้างหน้าเราก็ลบทิ้งไปได้เลยครับต่อมานะครับให้เพื่อนๆทำการคลิกที่คลิปที่เราตึงนะครับดึงออกไปครับดึงไปให้สุดคลิปที่ประมาณนี้เลยนะครับให้มันสุดตอนที่ออกไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเรามาดูจุดสิ้นสุดอีกนิดนึงลุกขึ้นมาแล้วมองซ้ายมองขวาประมาณนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็คลิกที่คลิปวิดีโอเลือกแบ่งแยกแล้วก็ลบทางขวาทิ้งไปได้เลยครับจากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อนมานะครับเราจะมาแตะคลิปข้างล่างที่เป็น Overlay ที่เราซ้อนขึ้นมานะครับแล้วไปที่คำสั่งลบพื้นหลังนะครับกดลบพื้นหลังแล้วก็รอจนกว่าคลิปของเราจะเรียบร้อยนะครับเพื่อความสมจริงนะครับเราจะทำการปรับให้มันเป็นสีขาวดำโดยวิธีการไปที่คำสั่งฟิลเตอร์นะครับเลือกไปที่ขาวดำตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาขาวดำลักษณะแบบไหนนะครับสมมุติผมเลือกเป็นขาวดำน้ำตาลตรงนี้นะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับปกติแล้ววิญญาณเราจะต้องเหมือนกับโปร่งแสงหรือว่าโปร่งใสวิธีการง่ายทีเดียวนะครับเพื่อนๆก็เลื่อนไปหาคำว่าค่าความทึบแสงนะครับแล้วก็ปรับลดลงมานะครับเอาที่มีความรู้สึกว่ามันมองทะลุพื้นหลังไปนั่นเองนะครับครึ่งหนึ่งเลยนะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับลองเลื่อนๆดูครับว่าวิญญาณเราโอเคหรือยังประมาณนี้นะครับจากนั้นเราจะมากำหนดการเคลื่อนไหวให้กับวิญญาณของเรานะครับให้เพื่อนๆไปที่คำสั่งภาพเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ไปที่การเข้านะครับผมจะใช้คำว่าเลือนเข้านะครับแล้วก็ปรับให้มันค่อยๆฟืบประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับลองดูนิดนึงครับนอนลงฟึบล่างค่อยๆลอยออกมาประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเพิ่มเอฟเฟกต์อีกนิดนึงนะครับให้เพื่อนๆไปกดกลับอีกครั้งหนึ่งแล้วกดกลับไปจนถึงหน้าแรกนะครับให้มาตรงที่จุดว่างตรงนี้นะครับคลิกคลิปที่2ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมาแบบนี้นะครับไปที่คำสั่งเอฟเฟกต์ครับเลือกคำว่าเอฟเฟกต์วิดีโอก็ให้เพื่อนๆไปที่ปาร์ตี้นะครับ
แล้วเลือกคำว่ากริดสีนะครับมันก็จะปึ๊บแบบนี้นะครับกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับเราจะกดที่แถบสีม่วง1ครั้งและเลือกคำว่าวัตถุคราวนี้เราไม่ได้ใช้วิดีโอหลักนะครับเราใช้เป็นโอเวอร์เลย์นะครับมันก็จะแบบฟึบแต่ตอนที่อยู่ในวิญญาณเท่านั้นนะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงนะครับกริสเตอร์ตัวนี้นะครับให้มันสุดตรงส่วนที่เราเพิ่มโอเวอร์เลย์นะครับลองดูนิดหนึ่งครับค่อยๆขึ้นมาครับแล้วมีเอฟเฟกต์ฟึบมันก็จะดูเหมือนไฟฟ้าสถิตอะไรประมาณนี้เนาะสังเกตว่าเป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกหรือว่าวิญญาณไม่ยอมอยู่นิ่งอยากจะเต้นดังนั้นเราก็ไปเพิ่มเสียงเพลงให้กับวิดีโอนะครับไปที่คำสั่งระบบเสียงนะครับเราก็เพิ่มเสียงเข้าไปเลยผมก็จะใช้ U ตัวนี้นะครับเป็นเลข9ตรงนี้เนาะแล้วก็ไปหาเพลงที่เราต้องการนะครับสมมุติผมใช้เพลงนี้เราก็กดที่เครื่องหมายบวกไปเลยเพลงนะครับมันก็จะแบบเหมือนค่อยๆแล้วจุดที่เพลงเริ่มเล่นเนี่ยตอนนี้ก็จะเต้นพอดีนะครับประมาณนี้เราก็ดึงนะครับให้เสียงเพลงไปถึงจุดที่เรากำลังจะเต้นนะครับ Just because I wrote out to ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ยากเลยเนาะจากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อนไปเลยครับจุดที่เราตื่นนี่แหละนะครับเราก็จะให้ดนตรีมันถึงตรงนี้แล้วกันนะครับเราก็กดที่แถบเสียงเลือกคำว่าแบ่งแยกนะครับแล้วก็กดที่แถบเสียงด้านขวากดล้มทิ้งไปนะครับเสียงก็อยากจะให้มันค่อยๆเฟดออกเราใช้วิธีการเลือนนะครับก็คือเลือนหายหรือเลือนออกหรือว่าเฟดเอาท์นั่นเองนะครับ just because I wrote out to just because I wrote ก็ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เอาไปปรับใส่เอฟเฟกต์หรือว่าเสียงเอฟเฟกต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำการ Export นะครับในส่วนของฝั่ง iOS ตรงนี้นะครับก็สามารถเลือกความละเอียดและอัตราเฟรมเรทได้เหมือนเดิมนะครับเมื่อโอเคแล้วเราก็กดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการ Export ไปได้เลยครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราดีกว่าครับ just because I wrote out to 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 Because I'm about to blow, blow, get low. It's because I'm about to blow. เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับจิตใต้สำนึกหรือว่าวิญญาณที่ไม่ยอมหยุดนิ่งไม่ยอมพักผ่อนนะครับเพื่อนๆลองเอาไปตัดเล่นกันได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ